พายุทรายครั้งรุนแรงครั้งแรกที่พัดกระหน่ำเมืองหลวงของอิรักในปีนี้โดยทำให้ทัศนวิสัยในบางจุดของเมืองเหลือเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นการสัญจรต้องหยุดชะงักลงร้านค้าต่างๆพากันปิดการค้าขายที่ผ่านมาทางการแบกแดดได้พยายามหาหนทางป้องกันพายุทรายที่เกิดขึ้นทุกปีโดยแนวคิดล่าสุดที่นำมาใช้ก็คือการปลูกป่าให้เป็นแนวตั้งรับที่เป็นบริเวณชายฝั่งแม่น้ำไทยกรีดยูเฟรติส